And so today we're going to continue to study also in the book of Mark. เราก็จะศึกษากันต่อในหนังสือมาระโก You know, as you read the book of Mark, เวลาเราอ่านหนังสือมาระโกนะครับ the Gospel of Mark, เขาเรียกอะไร Gospel ของพระกิตติคุณในหนังสือมาระโก you know, the first like 10 chapters 10 บทแรกนะครับ talks about Jesus' ministry for about 3 years. พูดถึงพันธกิจของพระเยซูประมาณ 3 ปี And then chapter 11 to 16, แล้วก็ในบทที่ 11 ถึงบทที่ it's actually talk about the last week of Jesus' life. 16ส่วนมากจะพูดถึงอาทิตย์สุดท้ายในชีวิตของพระเยซู 1/3 of the book 1 ใน 3ของหนังสือเล่มนี้ just talk about the last week of Jesus' life. พูดถึงอาทิตย์สุดท้ายในชีวิตของพระเยซู And today, that's what we're going to talk about. และนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ You know, before we talk about that, today's lesson is we're going to talk about Jesus' prediction of his death and resurrection. วันนี้เราจะพูดถึงการที่พระเยซูทำนายการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู It's a big topic, the cross. เป็นหัวข้อที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับไม้กางเขน But very few people talk about Jesus' prediction of his death. แต่ว่ามีคนน้อยมากเลยที่พูดถึงเกี่ยวกับการที่พระเยซูทำนายถึงการตายของพระองค์ Okay, so in Thailand, ในประเทศไทยครับ and many of us, we grew up in this community, in this society, เราได้เติบโตขึ้นมาในวัฒนธรรมนี้ that we believe in so much in fortune telling, เราจะเชื่ออย่างมากเกี่ยวกับการทำนายถึงอนาคต right? Do you grow up believing in that? คุณได้เติบโตกับสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับ Watching the palm, ดูแลมือ who are you going to get married, จะแต่งงานเมื่อไหร่ will you get married or not, จะได้แต่งงานหรือว่าไม่ได้แต่ง what job will you get, จะทำงานอะไร and where will you stay? หรือว่าจะไปอยู่ที่ไหน And we have so much emphasis on the fortune. เราจะเน้นมากเลยเกี่ยวกับชีวิตสำหรับอนาคตของเรา You know, Thailand, you know, fortune telling is a big business. การพยากรณ์นะครับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่มากเลยสำหรับประเทศไทย Do you realize that? I did some research. ผมได้มีการทำวิจัยวิจัยนิดหน่อย Not only business people ไม่ใช่แค่นักธุรกิจเท่านั้น to go on fortune telling or what business should they invest in. ที่จะไปถามนักพยากรณ์เกี่ยวกับการลงทุนหรืออะไร Even people getting married, they go to see the fortune teller. แม้กระทั่งก่อนจะแต่งงานก็ต้องไปหาหมอดู And even the politicians, แม้กระทั่งนักการเมืองครับ they also go to fortune telling to see what's their future like. ก็จะต้องไปดูว่าอนาคตทางการเมืองเขาจะเป็น I don't know about your experience. ผมไม่รู้ว่าคุณมีประสบการณ์ด้านนี้ I ไหม have personal experience about that in my life. ผมมีประสบการณ์ส่วนตัวในชีวิตผมเรื่องนี้ And you say, is this part of Christianity, fortune telling? นี่มันเกี่ยวกับคริสเตียนหรือเปล่าครับการพยากรณ์ Okay. Let me share with you my fortune telling experience. ผมได้แชร์ให้ฟังว่าเกี่ยวกับการพยากรณ์เนี่ยในชีวิตผมเป็นยังไง Okay, there you go. This is a fortune telling, right? อันนี้คือนักพยากรณ์นะครับ Famous fortune telling. sorry Famous lady who's from Myanmar can tell the politicians where they should do. หญิงชาวเมียนมาคนนี้นะครับเป็นนักพยากรณ์ที่สำคัญของประเทศพม่าคนนั้นคน Then นี้ he go to jail for cheating. อันนี้ไปคุกแล้วเพราะว่าโดนข้อหาช่อโกง My experience is this. ประสบการณ์ของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ When I got married to A, ตอนที่แต่งงานกับเอ๋ and many of you have heard this story already. คิดว่าหลายคนอาจจะได้ฟังเรื่องราวมาก่อนแล้ว A's mother is not a Christian คุณแม่ของเอ๋ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นคริส at เตียน that time. At that time, ในช่วงเวลานั้นครับ and so she went to the fortune teller แล้วก็คุณแม่ก็เดินทางไปหาหมอดู to ask about her daughter's marriage to this Chinese business old guy. Old Chinese business guy. เพื่อจะไปดูว่าลูกสาวฉันจะต้องแต่งงานกับนักธุรกิจซึ่งสูงวัยคนนี้ and married to my beautiful young daughter. ซึ่งเขาจะต้องแต่งงานกับลูกสาวที่สวยและอายุน้อยของฉัน The picture does not look good. รู้สึกว่าดูมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ So she went to the fortune teller. ก็เลยไปหาหมอดู
what's going to happen to this marriage. อะไรจะเกิดขึ้นถ้ามีการแต่งงานคู่นี้เกิดขึ้น And the fortune teller แล้วก็หมอดูบอกว่า said that only lasts for 3 months. อยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน Of course, this one I have no idea what's going on in the background. เราไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับใน So we got married. เราก็แต่งงาน Okay, very well. แต่งงานนะครับ This, that, and คุณพ่อคุณแม่ของเก๋ man. So they came to our wedding. เขาก็ได้ไปร่วมงานแต่งงานของเรา At this time, in her mind, แล้วก็ในช่วงเวลานี้ในสมองของเธอ she think we're gonna marry only 3 months. คิดว่าน่าจะไม่รอดได้แค่3 เดือน And so, in some way, ในบางเรื่องนะครับ the fortune teller is so accurate. ในการที่ไปหาหมอดูนี่มันก็แบบเป็นสิ่งที่แม่นยำเหมือนกัน Our marriage in the first 3 months, ในการแต่งงาน3 เดือนอะ like volcano. เหมือนกับภูเขาไฟระเบิด Volcano erupt at the honeymoon. มีการภูเขาไฟระเบิดแม้กระทั่งไปฮันนีมูน The first day. วันแรกเลย Before that, all roses. No volcano, all roses. But the wedding, after that, volcano. ก่อนหน้านั้นนะครับรอยกีบกุหลาบไม่มีอะไรนะครับ And we have so much trouble เราก็มีปัญหามากกว่า in our marriage. ในชีวิตคู่ของเรา Old businessman and a young, beautiful lady married. Big problem. นักธุรกิจแก่กับอาวุโสสาวสวย But the fortune teller forgot to put 2 things in the formula. แต่คิดว่าหมอดูอาจจะพลาดไป2 ประเด็นนะครับ We have God and the Bible, เรามีพระเจ้าและพระคัมภีร์ which the fortune teller did not know. ซึ่งหมอดูไม่ทราบ And we have brothers and sisters in the church แล้วเรามีพี่น้องชายหญิงที่อยู่ในคริสตจักร to help us to overcome all the volcano in our marriage, so that now we're married for 25 years. ช่วยเรานะครับที่จะผ่านเราไปแบบนั้นก็ตอนนี้เราแต่งงานมาแล้ว25 ปี And because of the fortune teller, my A's mom come to church to check us out. และเป็นเพราะว่าการทำนายนี้แหละครับคุณแม่ของเอ๋ก็เลยมาดูที่โบสถ์ And then she studied Bible and became Christian. แล้วก็ได้ศึกษาพระคัมภีร์และได้มาเป็นสาวก And then Paul and Chai become Christian here. แล้วก็คุณชายก็ได้มาเป็นคริสเตียนด้วย I don't know because the fortune teller, but God bring them here through him. ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับหมอดูหรือเปล่าแต่ว่าพระเจ้าได้นำพวกเขามาที่นี่ That's when they become Christian. แล้วก็หลังจากเขามาเป็นคริสเตียนแล้ว And who also became Christian. น้องชายเขามาเป็นคริสเตียน So, we believe so much in fortune teller. เราเชื่อมากมายเกี่ยวกับหมอดู But Jesus make the biggest, not fortune teller, prediction. Sorry. Jesus make the biggest prediction about his life. แต่สำหรับพระเยซูนะครับพระองค์ได้ทรงทำนายเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต This prediction, if it comes true, it means who Jesus is the Son of God. ถ้าการทำนายนี้เป็นจริงก็จะได้รู้ว่านั่นคือพระเยซูเป็นผู้ของพระ If เจ้า this prediction did not come true, ถ้าการทำนายนั้นไม่ได้เกิดขึ้น that means whatever Jesus said is not, you cannot be trusted. Jesus is like another fortune teller. Sometimes right, sometimes wrong, sometimes right, sometimes wrong, 15-50, 16-40, whatever. เราก็ไม่สามารถที่จะเชื่อได้เกี่ยวกับสิ่งนี้ But if Jesus' prediction, Jesus don't have to do this. พระเยซูความจริงไม่ต้องทำนายก็ He ได้ don't have to predict anything. พระองค์ไม่จำเป็นต้องทำนายอะไรเลย But he did. แต่ว่าพระองค์ท And because of that prediction, ำและเพราะว่าการทำนายนี้ and if this prediction did not happen, และถ้าการทำนายนี้ไม่เกิดขึ้น then this Jesus is just another man. พระองค์ก็เป็นแค่คนธรรมดา A good man. ก็เป็นคนดี Teach us to love one another. สอนให้รักซึ่งกันและกัน Good prophet. เป็นผู้เผยพระชนะที่ดี Another religion in this world. เป็นผู้นำศาสนาอีกศาสนาหนึ่งในโลกนี้ But if this prediction come true, แต่ถ้าการทำนายของพระองค์เป็นจริง that means Jesus is not just a man. แสดงว่าพระองค์นั้นไม่ใช่คนธรรมดา Jesus is the Son of God. พระเยซูนั้นเป็นพระบุตรของพระเจ้า Jesus is God in the flesh. พระเยซูนั้นคือพระเจ้าในเนื้อหนัง This is so important for our faith as a Christian. อันนี้คือพื้นฐานสำคัญของความเชื่อ And for you, those who are studying the Bible, this is so important to understand that this is something that confirms that Jesus
is the Son of God. And because of that, we can devote our life to put Jesus Lord of our life. และนั่นคือเป็นการที่ยืนยันว่าไม่ใช่แค่พระองค์เป็นผู้เผยผู้สอนศาสนาเท่านั้นแต่เป็นการยืนยันว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา Jesus predicted พระเยซูทรงทำนาย how he will die, พระองค์จะตายยังไง who will kill him, ใครจะฆ่า where will he be killed, เขาจะถูกฆ่าที่ไหน and when will he rise from the dead. และเมื่อไหร่พระองค์จะฟื้นขึ้นจากความตาย You know, in these first three things, ถ้าสามสิ่งแรก you can say, well, maybe Jesus' plan อาจจะเป็นแผนงานของพระเยซูก็ได้ for his suicide. แผนงานสำหรับการฆ่าพระองค์ Okay, this is how you're going to kill me. Nail me on the cross. โอเคนำเราไปเป็นที่ไม้กางเขน Who will kill? He'll pay money for the soldier. ใครเป็นคนฆ่าเราต้องจ่ายเงินให้กับทหารที่จะฆ่าเรา Yeah, I pay you this and you kill me, okay? เราจ่ายเงินแล้วคุณฆ่าเรานะ Where are you going to kill? That's easy. I just go to the place I want to die. ตายที่ไหนก็ง่าย So this one can be planned if needed to be. Someone commits suicide. อันนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดพระองค์จะทำอย่างนั้นจริง This is first 3 points. ๆสามประเด็นแรก But the fourth point about Jesus' prediction แต่ประเด็นที่4เกี่ยวกับการที่พระองค์ได้ทรงทำนาย is ไว้ impossible. เป็นไปไม่ได้ Jesus predicted he will rise from the dead พระองค์บอกว่าพระองค์นั้นจะฟื้นขึ้นมาจากความตาย on the third day. ในวันที่ This is beyond anybody's power to happen. 3อันนี้เหนืออำนาจของทุกๆคนในโลกที่จะทำสิ่งนี้ได้ Right? Let's look at this prediction in the scripture. เรามาดูรายละเอียด In Mark chapter 8, verse 31. มาร์คบทที่8มาระโกบทที่8นะครับข้อ1 31. ข้อ31ครับ He began to teach them that the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders, the chief priests, and the teachers of the law, and that he must be killed, and after 3 days rise again. นับแต่นั้นมาพระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนเหล่าสาวกว่าคนมนุษย์ต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการบรรดาผู้อาวุโสพวกหัวหน้าปุโรหิตกับเหล่าธรรมจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์และพระองค์จะต้องถูกประหารและในวันที่3จะทรงเป็นขึ้นมาอีก Again, Jesus did not have to do this. He's putting himself at risk for his believers. พระเยซูไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าจะเป็นทำให้ผู้เชื่อของพระองค์นั้นเสี่ยง Because if this does not happen, ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิด like I say, Christianity is nothing. คริสเตียนก็จะกลายเป็นเหมือนกับ Just another religion. ไม่มีเหตุผลอะไร And Jesus is just like another man, another fortune teller. พระเยซูก็เป็นเหมือนกับคนทำนายคนหนึ่งเท่านั้น So here, Jesus predicted that he must suffer. พระองค์บอกว่าพระองค์จะต้องทนทุกข์ทรมาน How he's going to die? He just did not just die of heart attack ไม่ใช่ตายเพราะว่าโรคหัวใจ or just kill quickly. หรือว่าการที่ถูก But he must suffer แต่ว่าต้องทรมานก่อน And then he is rejected by the elders, the chief priests, and the teachers of the law, เราจะต้องถูกปฏิเสธจากพวกธรรมจารย์พวกปุโรหิต and killed. และถูกฆ่า And on the third day, raised from dead again. และฟื้นขึ้นมาภายในวันที่ Let's look at another scripture 3ดูอีกข้อหนึงนะครับ about his prediction. เกี่ยวกับการทำลายของโลก In Mark chapter 9, verse 30 to 32. แล้วเราโกบทที่9 They left that place and passed through Galilee. Jesus did not want anyone to know where they were. Because he was teaching his disciples, he said to them, the Son of Man is going to be delivered into the hands of men. They will kill him, and after 3 days he will rise. But they did not understand what he meant and were afraid to ask about it. พระเยซูกับสาวกออกจากที่นั่นผ่านไปทางแคว้นกาลิลีพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนพระองค์ทรงสั่งสอนพวกสาวกอยู่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกทรยศให้ตกอยู่ในมือมนุษย์พวกเขาจะฆ่าพระองค์และหลังจากนั้น3 วันพระองค์จะเป็นขึ้นมาจากตายแต่เราสาวกไม่เข้าใจว่าทรงหมายความว่าอย่างไรและไม่กล้าทูลถามพระองค์ This is the second time Jesus predicted about his death อันนี้เป็นครั้งที่2ที่พระเยซูทรงทำนายถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ and his resurrection. และการฟื้นขึ้นพระชนม์ And you know what his disciples think about that? และรู้ไหมว่าสาวกคิดกับเรื่องนี้ยังไง They did not understand what he meant and were afraid to ask him about it. พวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิ
กิดขึ้นได้อย่างไรหรือว่าหมายความว่าอย่างไร They were like, what's going on to Jesus? เราก็สงสัยว่าอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับพระเยซู Like, is he gonna plan for his death? พระองค์จะวางแผนการตายของพระองค์ And actually, previously, Jesus told this to Peter. ก่อนหน้านั้นนะครับพระเยซูได้บอกเรื่องนี้กับเปโตร In this verse here, ในข้อนี้ right after this, you know what did Peter do? You may know already, we studied this before, right? คุณก็ Remember? จะทราบแล้ว Peter said to Jesus, said, no, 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 this will not happen to you. I love you too much to let you die. No, it will not happen. เปโตรบอกว่าไม่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณเราจะได้คุณตาย And then you know what did Jesus tell Peter? แล้วพระเยซูตอบเปโตรว่าอย่างไรครับ Satan, get behind me. ให้ซาตานไปอยู่ให้พ้นจากหน้าเรา You only have the mind of man, not the mind of God. คุณแค่เป็นเพียงคิดแบบมนุษย์ไม่ได้คิดแบบพระเจ้า So Peter was like, wow, I'm trying to be nice to you. เปโตรตกใจเลยเว้ยผมพยายามที่จะช่วยคุณเนี่ย Jesus said, this is God's plan. แต่พระเยซูบอกว่านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า But you know what? อะไรกัน I don't think they get it. คิดว่าเขาไม่เข้าใจ They're afraid to ask about it. แม้กระทั่งไม่กล้าที่จะถามพระองค์ด้วย You know, I hope we as a Christian, หวังว่าในฐานะที่เราที่เป็น or some of you are studying the Bible หรือว่าพวก here เราที่ or ศึกษาพระคัมภีร์ online. นะครับ This is so important to get it. อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องเข้าใจ If you don't get this thing, ถ้าคุณไม่เข้าใจ this สิ่งเหล่านี้ issue หรือว่าประ about เด็นนี้ Jesus' death and resurrection, เกี่ยวกับการตายและการฟื้นของพระองค์ you miss the whole point of the gospel. คุณจะพลาดทั้งหมดเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ You know, we think the gospel is let's improve my life. ผมคิดว่าการข่าวประเสริฐนั่นคือการพิสูจน์ชีวิตของเรา Let's improve my career and my life. ให้พระองค์พิสูจน์การงานและการชีวิตของ We เรา think following Jesus ผมคิดว่าการที่ติดตามพระเยซู is to help us marriage to become better. เพื่อจะให้ชีวิตการแต่งงานของเราดีขึ้น We think following Jesus, คิดว่าการติดตามพระเยซูนั้น God will bless us with more success in our career. พระองค์จะทรงให้เราสำเร็จมากขึ้นในอาชีพ We think following Jesus ผมคิดว่าการติดตามพระเยซู is that God will bless us in our business, that we will do well more and more. Thank God, God bless me so much. I'm so awesome. Thank you, God. I'm so คิ happy. ดว่าพระเจ้าจะให้เราร่ำรวยมากขึ้นขอบคุณพระเจ้าร่ำรวยมากขึ้น Okay, don't get me wrong. อย่าเข้าใจผมผิด All this can happen. สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ Okay, but that is not the gospel. แต่นั้นไม่ใช่ข่าวประเสริฐ That is not why Jesus came, นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ที่พระเยซูมา to improve your life. ที่จะมาให้ชีวิตของเราดีขึ้น But you know, many Christians today แต่รู้ไหมว่าคริสเตียนปัจจุบัน focus on Jesus จดจ้องที่พระเย to ซู improve our life. ที่จะให้ชีวิต But that's not what Jesus came here for. แต่นั่นไม่ใช่สิ่งจุดประสงค์ที่พระองค์ทรง You know what Jesus came here for? อะไรคือจุดประสงค์ที่พระองค์มารู้ไหมครับ Here, Mark chapter 10, verse 45. อยู่มาระโกบทที่10ข้อ For even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. เพราะแม้แต่บุตรมนุษย์ก็ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่มาเพื่อปฏิบัติและประทานชีวิตของพระองค์เป็นค่าถ่ายสำหรับคนจำนวนมาก You know, before Jesus come to earth, ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จลงมาบนโลก before Jesus is born, ก่อนที่พระเยซูจะประสูติ God already planned about his death. พระเจ้านั้นได้วางแผนเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ And why he's going to die. และอะไรคือผลที่พระองค์จะต้อง And ตาย how he's going to die. และแม้กระทั่งว่าการที่พระองค์จะทรงตายแบบไหน Because Jesus came for ransom for us. เพราะว่าพระอง As ค์ a ransom for us. เพราะว่าพระเยซูได้เสด็จลงมาเพื่อจะเป็นค่าถ่ายสำหรับพวกเรา That is the only purpose that Jesus came to earth for earth. นั่นคือจุดประสงค์เดียวที่พระเยซูลงมาบนโลก He came to die พระองค์มาเพื่อที่จะตาย so that we can be saved. เพื่อเราจะได้รับความรอด So, what were the disciples thinking? อะไรคือสิ่งที่สาวก They did not understand what he meant and were afraid to ask him about it. เขาไม่เข้าใจและก็ไม่เข้าใจว่าหมายความว่าไงและไม่กล้าที่จะถาม For those who are studying the Bible, I just want to encourage you. สำหรับคนที่ศึกษาพระคัมภีร์อยู่อยากจะให้กำลังใจพวกคุณ Please try to seek what's the purpose of Jesus. ให้ที่จะแสวงหาจุดประสงค์ของพระเยซูนะครับ We need God, not God need us. เราต้องการพระองค์ไม่ต้องการ
Okay, we seek God because we need Jesus. We need forgiveness of sin. เราแสวงหาพระเจ้าเพราะว่าเราต้องการพระเยซูที่จะให้ความอภัยบาปเรา And please ask question how you can achieve that. และได้โปรดถามว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง Because the answer is here in the Bible. เพราะว่าคำตอบก็อยู่ในพระคัมภีร์ But you have to seek the truth. แต่คุณจะต้องแสวงหาความจริง The disciples are still afraid to find out. Find this out. สาวกในสมัยนั้นยังคงสงสัยและกลัวอยู่ They were hoping Jesus come for other reason. พวกเขาคิดว่าพระเยซูมาเพื่ออีกจุดประสงค์หนึ่ง Maybe like many of us to improve our life. อาจจะเป็นเหมือนกับเราก็ได้เชื่อที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น Or at that time they were hoping the Jewish people to rise up against the Roman Empire. หรือว่าคนยิวในสมัยนั้นที่จะลุกขึ้นที่จะต่อต้านจักรวรรดิ They were hoping Jesus to be the leader, the worldly leader to overcome the Roman control. พวกเขาคาดหวังว่าพระเยซูนั้นจะเป็นหัวหน้าหรือว่าผู้นำในการที่จะต่อต้านกับจักรวรรดิโรมัน But that's not what Jesus came for. แต่ว่าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อจุดประสงค์ Jesus came for higher purpose. พระองค์ได้เสด็จลงมาเพื่อจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่ So we can see here Mark 9 verse 30 to 32. ถ้าเราดูต่อในตอนโกบที่ No, just now we just read already. Delivered into the hands of men, healed, and on the third day rise again. This is his second prediction. ส่งถึงมือผู้ชายถูกฆ่าและในวันที่3จะฟื้นขึ้นมา And then Google Translate have calculated. ส่งถึงมือทหารนะครับ Okay, let's read another third prediction about his death. Jesus in the book of Mark predicted 3 times about his death มาดูการทำนายครั้งที่3 and resurrection. ได้ทำนายไป3ครั้ง They were on their way to Jerusalem with Jesus leading the way, and the disciples were astonished, while those who followed were afraid. See, they were afraid. Again, he took the 12 aside and told them what was going to happen to him. We are going up to Jerusalem, and the Son of Man will be delivered over to the chief priests and the teachers of the law. They will condemn him to death and will hand him over to the Gentiles, see, to the men, who will mock him and spit on him, flog him, and kill him. 3 days later, he will rise. แล้วก็บทที่10ข้อ32-34เมื่อกำลังเดินทางกลัวอีกคนหนึ่งที่พระเยซูทรงพาสาวกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพระองค์ว่าพวกเรากำลังจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มและบุตรมนุษย์จะถูกทรยศและถูกมอบให้พวกหัวหน้าปุโรหิตกับธรรมจารย์พวกเขาจะตัดสินประหารพระองค์และจะยอมมอบพระองค์ให้แก่คนต่างชาติคนเหล่านั้นจะย่อเย้ยพระองค์และถูกน้ำลายลดพระองค์โบยตีและฆ่าพระองค์หลังจากนั้น3 วันพระองค์จะเป็นขึ้นจากความตาย Again, we see that Jesus predict where he's going to die. พระองค์บอกว่าพระองค์จะถูกฆ่าที่ไหน This, like I said, could be easy, right? You just put yourself there, commit suicide at a location. ประเด็นนี้ก็ไม่ง่ายนะครับถ้าเกิดจะ Betrayed by chief priests and Gentiles. ถูกทรยศโดยหัวหน้า And he'll be mocked, และจะถูกเย่อเย้ย spit on, ถูกถ่วงน้ำลาย and killed. ถูกฆ่า And on the third day, rise from the dead และ again. ฟื้นขึ้นมาภายในวันที่Any of this, just one item did not happen. 3ยังมีอีกอันหนึ่งนะครับ If one item did not happen, ถ้าประเด็นสุดท้ายไม่ได้เกิดขึ้น any item, อะไรก็แล้วแต่เป็นประเด็นไหนก็แล้วแต่ anyone, ประเด็นไหน anyone ก็แล้ว had แต่ to ที่ did มัน not เกิด happen. ขึ้นตามนี้ That means Jesus is not the truth. ก็แสดงว่าพระเยซูนั้นก็ผิดพลาดทั้งหมด Especially rise from the dead on the third day. โดยเฉพาะการฟื้นขึ้นมาภายในวันที่3 Let's look at how all this fulfilled. แล้วเรามาดูว่าสิ่งเหล่านี้จะสมบูรณ์ได้อย่างไร In Mark chapter 15, verse 1. ตอนบท15 Very early in the morning, the chief priests with the elders and the teachers of the law and the whole Sanhedrin made their plans. So they bound Jesus, led him away, and handed him over to Pilate. เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพวกหัวหน้าปุโรหิตธรรมจารย์เหล่าผู้อาวุโสและทั้งสภาเซนเดรินก็ได้ข้อสรุปพวกเขามัดพระเยซูแล้วนำมามอบให้แก่ปิลาต
they hand over to Pilate to be judged and to let Jesus be killed on the cross. เขาได้มอบพระเยซูไปที่ปิลาตเพื่อจะให้ถูกฆ่า Who? ใครคือ The chief priests, หัวหน้าโบสถ์ elders, พวกผู้อาวุโส teachers of the laws. Exactly what Jesus predicted. Who? Exactly who Jesus predicted. นั่นคือเกิดขึ้นตามที่พระเยซูได้ทำนายไว้ว่าใครเป็นต้น Okay, look in verse 12 to 20. ดูต่อในข้อที่12ถึง20 What shall I do then? With the one you call the king of the Jews, Pilate asked them. Crucify him, they shout. Why? What crime has he committed? Asked Pilate. But they shouted all the louder, Crucify him! Wanting to satisfy the crowd, Pilate released Barabbas to them. He had Jesus flogged and handed him over to be crucified. The soldiers led Jesus away into the palace, that is the praetorium, and called together the whole company of soldiers. They put a purple robe on him and twisted together a crown of thorns and set it on him, and they began to call out to him, Hail, King of the Jews! Again and again they struck him on the head with a staff and spit on him. Falling on their knees, they paid homage to him, and they had mocked him. They took off the purple robe and put his own clothes on him. Then they led him out to be crucified. แล้วก็บทที่15ข้อ12ปิลาตถามพวกเขาว่าแล้วจะให้ทำอย่างไรกับคนที่พวกท่านเรียกว่ากษัตริย์ของชาวยิวพวกเขาตะโกนว่าตึงเขาที่ไม้กางเขนปิลาตถามว่าทำไมเขาก่ออาชญากรรมอะไรแต่พวกนั้นร้องตะโกนดังขึ้นอีกว่าตึงเขาที่ไม้กางเขนเพื่อเอาใจฝูงชนปิลาตจึงปล่อยบาราบัสให้พวกเขาแล้วให้คนโบยตีพระเยซูแล้วก็ให้ไปเป็นที่บนไม้กางเขนพวกทหารจึงนำพระเยซูไปในวังของผู้ว่าการคือศาลเปโตรเรียมแล้วระดมทหารทั้งกองมาพวกเขาเอาเสื้อคลุมว่วงมาสวมให้กับพระองค์และสวมมงกุฎหนามที่พระเศียรแล้วร้องว่าข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิวขอจงทรงพระเจริญเขาเอาไม้ฟาดพระเศียรทั้งแล้วทั้งเล่าถมน้ำลายบนพระองค์และคุกเข่าถวายกำลังพระองค์เมื่อโยนเย้ยพระองค์แล้วพวกเขาก็ถอดเสื้อสีม่วงนั้นและเอาฉลองพระองค์มาสวมให้แล้วนำพระองค์ออกไปตรึงที่ไม้กางเขน Remember, Jesus predicted he must suffer จำได้ไหมครับว่าพระเยซูทำนายว่าพระองค์นั้นจะต้องทนทุกข์ทรมาน and he will be mocked. และจะถูกเยาะเย้ย I mean, you have to understand who Jesus is first to understand this significance. ในการเข้าใจพระเยซูนั้นจะต้องเข้าใจถึงความสำคัญเหล่านี้ No, you understand this significance to understand Jesus. ความสำคัญเหล่านี้ก็คือจะทำให้คุณเข้าใจพระเยซู Jesus is the Son of God. พระเยซูนั้นเป็นพระบุตรของพระเจ้า Jesus is God. พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าด้วย And he said that he come to earth and allow human และพระองค์ลงมาบนโลกนี้แล้วลงมาแล้วอนุญาตที่จะให้มนุษย์ who are in trouble of their sins. ซึ่งต่อสู้กับความบาปอยู่ And they are going to die. They are going to die one day แล้วเขาก็จะตายในวันหนึ่ง and not saved. และจะไม่ได้รับความรอด And he allowed และพระองค์นั้นยินยอ the ม human subject to mock him. ยินยอมที่จะให้มนุษย์นั้นที่จะเยาะเย้ยพระองค์ Jesus allowed. พระเยซู This ยิน is ยอม part of Jesus' prediction อันนี้ as คือ well. ส่วนของการทำนายของพระองค์ That how he is going to die. เพราะพระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์แบบไหน He's going to be mocked. พระองค์จะทรงถูก The เยาะเย้ย soldiers put on rope around Jesus. ทหารก็จะนำเสื้อคลุมไปให้พระองค์ Okay? And then they slap Jesus on the face แต่ว่าจะตบหน้าพระองค์ and ask and blindfold him. แล้วก็เยาะเย้ยพระองค์ Blindfold. ปิดตาพระองค์ And ask Jesus, who slapped you? แล้วถามว่าใครเหรอที่ตบหน้าพระองค์ If you are the king of the Jews, ถ้าพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์ของยิวจริง if you're God, ถ้าคุณเป็นพระเจ้า tell me who. บอกเราสิว่าใครที่ตบหน้าพระองค์ And they spit on him. แล้วก็ถูกน้ำลายบนพระองค์ And they worship him joke by like a joke. แล้วก็ทำ Mocking him. เยาะเย้ยพระองค์ You are the king. เป็นว่านมัสการพระองค์ And they laugh at Jesus. Laugh at him. แล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยต่อพระอง And ค์ let him to die. แล้วก็ให้พระองค์นั้นไปตาย So
right? Jesus must suffer พ and ระอง be ค์นั้นจะ sick ต้องท on. นทุกข์ทรมานและถูกเยอะ Okay? So let's look at his death here. ๆมาดูการตายของพระองค์ In chapter 15, verse 35 and ที่ 44 to 46. ข้อ44ถึง46 You know, they let Jesus crucified, and this is Jesus on the cross. พระองค์เขาให้พระองค์ไปตึงที่ไม้เขียนแล้วก็ที่พระเยซูอยู่บนไม้ With a loud cry, Jesus breathed his last. Pilate was surprised to hear that he was already dead. Summoning the centurion, he asked him if Jesus had already died. When he learned from the centurion that it was so, he gave the body to Joseph. So Joseph bought him some linen cloth, took down the body, wrapped it in a linen, and placed it in a tomb cut out of the rock. Then he rolled a stone against the entrance to the tomb. มาระโก 15:37 พระเยซูร้องเรียกเสียงดังและสิ้นพระชนม์ปิลาตให้ประหลาดใจที่ได้ยินว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วจึงเรียกนายร้อยผู้นั้นเข้ามาถามว่าทรงสิ้นพระชนม์แล้วหรือเมื่อทราบจากนายร้อยว่าเป็นเช่นนั้นก็มอบพระศพแก่โยเซฟดังนั้นโยเซฟจึงเชิญพระศพลงมาเอาผ้าลินินที่ซื้อไว้พันพระศพและวางไว้ในอุโมงค์ซึ่งสกัดไว้ในศิลาแล้วเขาก็กิ้งหินก้อนนั้นปิดปากอุโมงค์ This is happened also in Jerusalem, สิ่งนี้เกิดขึ้นที่กรุงเยรูซาเล็ม where Jesus predicted. ตามที่พระเยซูทรงทำนายไว้ And then Jesus died และพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ on the cross, บนไม้กางเขน as he predicted. ตามที่พระองค์ทรงทำนายไว้ Up to this moment, หลังจากช่วงเวลานี้ we can say that Jesus planned his perfect suicide in his mind. คุณสามารถพูดได้ว่าพระเยซูนั้นได้วางแผนที่จะ Planned his perfect suicide. ได้วางแผนในการที่พระองค์นั้นฆ่าตัวตายอย่างสมบูรณ์แบบ Even if that's possible. และกระทั่งว่ามัน As if it's possible. ถ้ามันเป็นไปได้ It's really almost impossible. But let's say assuming all these soldiers are paid by Jesus' disciple to spit on him, to mock him, and to kill him according to Jesus' prediction. ตามนั้น Sorry. Assuming that somebody pay all the soldiers and how he heal and pay off exactly like Jesus predicted. Assuming. It's not true. Assuming even that's true. ก็ประมาณนั้นว่าเป็นจริงๆแล้ว Yeah, assuming someone paid, like some of his disciples paid everyone to do exactly what Jesus predicted so that Jesus died on the cross. Assuming that's true, even true. ก็คือเป็นการคาดเดาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการที่เกิดขึ้นจริงแล้วพระเยซูต้องจ่ายเงินทำนู่นทำนี่ให้เกิดขึ้น If, ถ้า which is almost impossible. ก็คือเป็นไปเกือบจะเป็นไปไม่ได้ But even it happened that way. แต่แม้กระทั่งว่าเป็นแบบนั้น To predict his resurrection is beyond anybody who could do it. ในการที่จะทำนายว่าพระเยซูทรงฟื้นขึ้นมานั้นมันเกินกว่าที่จะคิดได้ Look in Mark chapter 16, verse 1 to 6. ดูในมาระโกบทที่ When the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome bought spices so that they might go to anoint Jesus' body. Very early on the first day of the week, just after sunrise, they were on their way to the tomb, and they asked each other, "Who will roll the stone away from the entrance of the tomb?" But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. As they entered the tomb, they saw a young man dressed in a white robe sitting on the right side, and they were alarmed. "Don't be alarmed," he said. "You are looking for Jesus the Nazarene, who was crucified. He has risen. He is not here. See the place where they laid him," which is 16มาระโกบท empty. ที่ 16 เมื่อวันสะบาโตผ่านไปมารีชาวมักดาลามารีบรรดาของยาโคบและสโลเมซื้อเครื่องหอมมาเพื่อฉลองพระศพพระเยซูเช้าตรู่วันต้นสัปดาห์พอดวงอาทิตย์ขึ้นพวกเขามายังอุโมงค์และถามกันว่าใครจะช่วยกลิ้งหินออกจากปากอุโมงค์แต่เมื่อมองไปก็เห็นหินก้อนนั้นซึ่งใหญ่มากถูกกลิ้งออกไปแล้วเมื่อเข้าไปในอุโมงค์ก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งสวมชุดสีขาวนั่งอยู่ทางขวานางก็ตกใจกลัวผู้นั้นกล่าวว่าอย่าตื่นตกใจไปเลย
พระเจ้ามหาพระเยซูแห่งนาซาเรตผู้ถูกตรึงตายบนไม้กางเขนพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่จงดูที่ข้างขวาพระศพเถิดที่เขาวางพระศพเถิด On the third day, หลังจากผ่านไป3 วัน Jesus rose from the dead. พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตาย This is something that no one can do. อันนี้คือสิ่งที่ไม่มีใครที่สามารถทำได้ There's no human ever can predict their own death and resurrection. ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับที่เคยทำการทำนายชีวิตของตัวเองแล้วว่าจะฟื้นขึ้นมา And prove it. และสามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วย Because after this, เพราะว่าหลังจากนี้ Jesus appeared to his disciples, 12 disciples, พระองค์นั้นได้ไปปรากฏต่อหน้าสาวก12 คน for 40 days. 40 วัน And more than 500 disciples after that, during that 40 days. และในช่วง40 วันนั้นก็จะไปปรากฏต่อสาวกอีกประมาณ500 คน 500 คน 500 คน to prove that he really resurrected. แล้วพิสูจน์ว่าพระองค์นั้นได้ฟื้น And after that, Jesus rose to heaven และหลังจากนั้นพระองค์นั้นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ like a Superman. เหมือนซูเปอร์แมน Okay? To prove เพื่อที่จะพิสูจน์ that he is not just another religious leader. ว่าพระองค์นั้นไม่ใช่แค่เพียงผู้นำศาสนาคน To prove that he is not just a good man. ที่จะพิสูจน์ว่าพระองค์นั้นไม่ใช่แค่คนดีคนหนึ่ง To prove that he is not just a good religious teacher. เราพิสูจน์ว่าพระองค์นั้นไม่ใช่แค่อาจารย์สอนศาสนาคนดี He is what he said. แต่พระองค์นั้นเป็น The Son of God. พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า And he is God in the flesh himself. และพระองค์เป็นพระเจ้าในเนื้อหนัง And that he came to earth และนั่นคือการที่พระองค์มาบนโลกนี้ as a ransom เพื่อเป็นค่าไถ่ให้กับเรา by dying on the cross for us. โดยการที่เป็นไม้กางเขนเพื่อเรา This is the fulfillment of what Jesus predicted. อันนี้คือการเติมเต็มในคำทำนายของพระองค์ That the chief priests and the teachers of the law and elders, the one who sent Jesus to be killed, นะครับ he suffered mockery ถูกเย้อเย้ย and he was spit on, และถูกทมน้ำลาย killed, ถูกฆ่า and even buried. แล้วก็ถูกฝัง And all this happened in Jerusalem. และเกิดขึ้นที่เยรูซาเล็มทั้งหมด And on the third day, และในวันที่ Jesus rose from the dead. 3พระเยซูฟื้นขึ้นพระชนขึ้นมา All this proof that Jesus is who he is. สิ่งเหล่านี้เป็นการพิสูจน์ว่าพระองค์นั้นเป็นใคร And that's why, และนั่นคือเหตุผลว่า as a Christian, we must get this point ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราต้องเข้าใจประเด็นนี้ that Jesus is the Son of God. เพราะพระเยซูนั้นเป็นพระบุตรของพระเจ้า And that Jesus came to save us. พระเยซูลงมาเพื่อจะช่วยเรา Not to give just life improvement, coaching our life, which many Christians are looking for coach. But that's what Jesus came for. ไม่ใช่มาที่จะพิสูจน์ให้เรามีชีวิตเหมือนกับที่เราไปหาโค้ชนู่นโค้ชนี้ But can Christian learn from coaching, improve your life? แต่ว่าคริสเตียนก็สามารถที่จะเรียนรู้จากโค้ชได้ไหม Can? ได้ Of course can. ใช่แน่นอน But that's not the gospel of Jesus. แต่ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ The gospel of Jesus is our salvation. Our salvation, ความรอดของเรา ข่าวประ The เสริฐ gospel covers it. ข่าวประเสริฐนั้นคือความรอดของเรา And this is what Jesus, right after Jesus resurrected, this is what Jesus told his disciples before he go. นี่คือสิ่งที่พระองค์สั่งเสียก่อนที่พระองค์จะเสด็จ In ไป verse 15 to 16, ในข้อ15-16 he said to them, "Go into all the world and preach the gospel to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned." มาระโก16ข้อ15พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจะบอกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั้งปวงผู้ใดเชื่อและรับบัพติศมาจะรอดส่วนผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสิน So, why did Jesus did all this? ทำไมพระเยซูถึงทำสิ่งเหล่านี้ Why did Jesus have to come to earth? ทำไมพระองค์จะต้องมาบนโลกด้วย He did not come here for vacation. พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะพักผ่อน Okay, he came here as a ransom for many. That's his purpose. แต่พระองค์ลงมาเพื่อจะเป็นค่าไถ่กับคนจำนวนมากนั่นคือเหตุผล So that whoever believes and is baptized can be saved. ผู้ที่เชื่อและรับบัพติศมาจะรอด That's the reason that Jesus came. นั่นคือเหตุผลที่พระเยซูลงมาบนโลก Jesus did not came to, he don't need to prove himself anything. พระองค์ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเกี่ยวกับพระองค์เลย Even though Jesus made a lot of miracles,
แม้กระทั่งพระองค์นั้นทำอัศจรรย์มากมาย He healed the sick. รักษาคนป่วย He helped the blind to see. ทำให้คนที่ตาบอดที่มอง He helped the lame to walk. ให้คนเป็นง่อยที่จะเดินได้ He helped even the dead to come back alive. แม้กระทั่งคนที่ตายไปแล้วที่จะมีชีวิต I mean, He performed so many miracles. พระองค์นั้นทำอัศจรรย์ไม่อย่างมาก And of course, we all focus on all the miracles และแน่นอนว่าเราก็จะจดจ้องกับอัศจรรย์เหล่านั้น because we love miracles. เพราะว่าเรารักอัศจร But รย์ Jesus' purpose, แต่ว่าจุดประสงค์ของพระเยซูนั้น He did not come here just to perform magic for us to entertain us. พระองค์ไม่ได้มาลง That's มา not His purpose here. ไม่ได้ลงมาแสดงมายากลหรือว่าอัศจรรย์อะไรที่จะให้เรามีความสุข He did all that พระองค์ทำสิ่งเหล่านั้น to show us เพื่อที่จะแสดง that He is the Son of God. ว่าพระองค์นั้นเป็นพระบุตรของพระ He เจ้า came to save us พระองค์ลงมาเพื่อช่วยเราให้รอด so that we can be with Him forever. แล้วเราสามารถที่จะได้รับการให้อภัยตลอด And previously, in Mark chapter 8, verse 34 to ก่อนหน้า 36, นั้นนะครับในมาระโกบทที่8 when Jesus predicted His death for the first time, เมื่อตอนที่พระเยซูได้ทำนายในครั้งแรก this is what He told His disciples. นั่นคือสิ่งที่พระองค์ได้บอกกับสาวก Then He called the crowd to Him along with His disciples and said, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. For whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me and for the gospel will save it. What good it is for someone to gain the whole world and forfeit their soul." มาระโกบทที่8 34 และพระองค์ทรงเรียกฝูงชนกับเหล่าสาวกเข้ามาและตรัสว่าหากผู้ใดต้องการจะตามเรามาเขาจะต้องปฏิเสธตัวเองรับกางเขนของตัวเองและตามเรามาเพราะผู้ใดต้องการเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดพลีชีวิตเพื่อเราและข่าวประเสริฐผู้นั้นจะได้ชีวิตรอดจะมีประโยชน์อะไรที่คนคนหนึ่งจะได้ชีวิตในโลกนี้ทั้งโลกแต่ต้องสูญเสียจิตใจของตัวเอง Jesus came so that we can be saved. พระเยซูมาเพื่อเรานั้นจะได้รับความรอด The whole goal is salvation for us. จุดประสงค์ทั้งหมดคือความรอดของพวกเรา But many times, แต่ว่าหลายๆครั้ง our purpose จุดประสงค์ของเราเอง are not in line the same as Jesus. ไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดียวกับของพระองค์ Our purpose จุดประสงค์ของเรา usually is here. มักจะอยู่ตรงนี้ What good is it for someone to gain the whole world? จะมีอะไรที่คนคนหนึ่งจะได้ทั้งสิ้นของโลก Most of the time in our life, we're trying to do this, verse 36. ส่วนใหญ่ในชีวิตของเราส่วนใหญ่จะทำข้อนี้เลยครับ To gain so much things more and more. ที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นมากขึ้น Whether it's fame, ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง money, เงิน home, บ้าน wealth, ความมั่งคั่ง honor, เกียรติยศ power. อำนาจ We try to gain all this. แล้วพยายามที่จะหาสิ่งเหล่านี้ But this one does not save our soul. แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้จิตวิญญาณเรารอด Only Jesus can save us. จากนอกเหนือจากพระเยซูเท่านั้นที่จะช่วยเรา Only Jesus can save our soul. พระเยซูเท่านั้นที่จะช่วยจิตวิญญาณเราได้ And that's why Jesus said, we have to take, if you want to be my disciples, you must deny themselves. นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระองค์บอกว่าถ้าจะตามเรามาจะต้องปฏิเสธตัวเอง You have to forget about yourself, คุณจะต้องลืมตัวเอง and take up their cross. และจะต้องแบกกางเขน Whose cross? กางเขนของใคร Their cross. กางเขนของพวกเรา Your own cross. กางเขนของเราเอง Not Jesus' cross. ไม่ใช่กางเขนที่พระเยซูแบก Jesus did not die yet, so they don't know what the cross means here. เพราะว่าตอนนี้พระเยซูยังไม่ได้ตายนะครับ The cross here means death, crucifixion. ไม้กางเขนในข้อนี้หมายถึงความตายคือการตึงไม้กางเขน Jesus expects us to die to ourselves พระเยซูคาดหวังที่เรานั้นจะตายจากตัวเรา and follow Jesus. และติดตามพระองค์ You know, the cost of following Jesus คุณรู้ไหมว่าราคาในการที่ติดตามพระเยซู is not easy. มันไม่ใช่สิ่งที่ง่าย Okay, we have to deny ourselves เราจะต้องปฏิเสธตัว and เอง take up the cross to follow Jesus. และแบกกางเขนตอนนั้นในการที่ติดตามพระองค์ So if you follow Jesus and say, "Oh, this is hard," และในการที่เราติดตามพระเยซูนั้นเราคิดว่ายาก it's okay. It's Jesus knows. พระเยซูรู้ You have to give up everything. คุ
คุณจะต้องเสียสละทุกอย่าง to die to yourself, ตายกับตัวเอง carry the cross, แต่กับ follow Jesus. และติดตามพระองค์ And Jesus said, whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me, for Jesus, and for the gospel, will save it. ผู้ใดมีชีวิตเพื่อเราและข่าวประเสริฐนั้นจะได้ชีวิตรอด But many times we read this a bit differently. แต่ว่าหลายๆครั้งเราก็อ่านข้อ We นี้ say, whoever wants to be saved, whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for myself, not for Jesus, and for myself. เพราะผู้ใดต้องการชีวิตรอดผู้นั้นจะเสีย So ชีวิต sometimes we think we sacrifice. Sometimes we think we sacrifice. บางครั้งเราคิดว่าเราเสียสละ But many times we sacrifice for ourselves. แต่ว่าเป็นการเสียสละเพื่อตัวเอง But Jesus said, you sacrifice for Jesus. แต่พระเยซูบอกว่าคุณต้องเสียสละ You give up something in your life for Jesus. คุณเสียสละบางสิ่งในชีวิตของคุณ Not for yourself. ไม่ใช่เพื่อคุณ Okay, not to improve yourself, ไม่ใช่เพื่อการในการพิสูจน์ตัวเอ but ง for Jesus. แต่ว่าเพื่อพระเยซู And for the gospel, for the truth. และเพื่อข่าวประเสริฐเพื่อความจริง And you will save. และคุณจะได้รอด This is very important for us as a Christian. อันนี้คือสิ่งที่สำคัญอย่างมากในการที่เป็นคริ To สเตียน truly follow Jesus. ที่จะติดตามพระเยซูอย่างแท้จริง Because that is our salvation. เพราะว่านั่นคือความรอดของเรา And that is why Jesus came to earth for. และสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเยซูมาเพื่อตาย To save us. ที่จะช่วยเรา To give us real eternal life. ที่จะให้เรานั้นมีชีวิตอันนี้เราอย่างแท้จริง And that's why Jesus predicted his death และนั่นคือว่าทำไมพระเยซูนั้นถึงทำนายการขึ้น and resurrection และการฟื้นขึ้นของพระองค์ to prove เพื่อที่จะ that พิสูจน์ he ว่า is who he is. ว่าพระองค์นั้นเป็นอย่างที่พระองค์ He เป็น is the Son of God พระองค์นั้นเป็นพระบุตรของพระเจ้า who came ที่ลงมา because he loved us เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรา so that we can be saved. เพื่อเราจะได้รอด Jesus put himself พระเยซูนั้นเอาพระองค์ลงไป as a ransom. เป็นค่าถ่าย That he died on the cross แล้วก็ตายที่ลงมาอินเซ instead น of us. เพื่อ Instead of us. แทนเรา So that we can be saved and be with เพื่อ God. เราจะได้รอดและอยู่กับพระเจ้า Amen. เอง